ลูกหมากล่างนะคะตัวนี้เป็นของ Mazda B 2002นะคะกระบะตัวนี้จะของซัมโก้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดเลยนะคะแกะออกมารีวิวเลยนะคะก็จะมีปิ้นล็อกลูกหมากกับหัวอัดนะคะหัวอัดเจลบี6มิลค่ะเกลียว6มิลกิบล็อกลูกหมากนะคะเดี๋ยววัดน็อตลูกหมากกันก่อนเกลียวลูกหมากนะคะ14มิลค่ะแล้วก็ช่วงน็อตรูยึดนะคะรูยึดน็อต10มิลค่ะเท่ากันหมดนะคะทั้ง4รูเลยแล้วก็ระยะห่างนะคะระยะห่างจับวนเนียตามนี้เลย96มิลค่ะแล้วก็จุดที่2ตามนี้เลย41มิลนะคะแล้วก็ถ้าจับจุดนี้36มิลค่ะเท่ากันนะคะ